กราบสวัสดีครับพี่น้องสแต็กตะพื้ครับอาทิชแนลเขาก็ครับพี่น้องมาวันนี้ยำรวมทะเลครับอืมปลาหมึกสดๆกุ้งสดๆพี่น้องอู้ตัวหักละสิมืออืมโอ้เอาเรื่องว่ะฮะแล้วก็ได้หมูสับสักเล็กน้อยนะพี่น้องนะพอแบบแซ่บๆน้ำกันมาพี่น้องคือเก้าครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินน้ำด่วนแล้วคือเก้าครับก่อนสิกินครับพี่น้องน้ำตาลสดครับจัดไปอ่าอู้ขึ้นโอ้เบิดบ่วะตอนปลาหมึกเลยไข่ปลาหมึกพี่น้องโอ้นัวว้าออกควันทองว่าคักพี่น้องจริงย่ำนะครับพี่น้องเขาจะบอกว่ากินก็พักก็เลยนะกินเล่นๆอะไรนะแต่ว่าผมมากินก็พักนะพี่น้องกินก็บักแตงกินก็เป็นนี่ผมว่ามันแซ่บมันเข้ากันครับ
หนวดมึกพี่น้องกรุบกรุบโอ้ยถึงทอดไข่พี่น้องน้ำตาลสดพี่น้องหนวดมึกกับลูกโดดนะพี่น้องนะหนวดมึกกับลูกโดด
โอ้กุ้งบักเอฟโอ้พอคุมซับแล้วพี่น้องไข่ ไข่หมึกครับพี่น้องไข่หมึกโอ้อูดแมนเทเลสองเลยพี่น้องโอ้รอดพี่น้องขัดอีดีพี่น้องแซ่บเดี๋ยวถางลงกันมาเนี่ยน้ำปลาไหลพี่น้องไหลไปทางเดียวโอ้ยโอ้ยแห้งปลาไหลคัดบัตรเนี่ยต่อไปบัตรเนี่ย
ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้องนะว่าสิญญาณมันเบิดไม่หรอกเนาะบ่ไหวครับโอ้ยบ่ไหวรีไปหรอกบ่เบิดว่าจะใส่ให้เบิดนี่ให้มันอืดนะมันน้ำตาลสดปะแต่เมียมาสังหารต่อพี่น้องอย่างน้อยหนึ่งอีกตอนมึงกันนะโอ้ได้ไข่พอดีพี่น้องป่ะเอาท่าป่ะพี่น้องโอ้โอเคป่ะไปเลยว่าบดอีพี่น้องโอ้หรือว่ามันเครื่องถาดกูละโอเคครับพี่น้องคือเก่าละคลิปนี้อันมากไอ้กระเป๋ากดไลค์กดแชร์ผมเมื่อเก่าละครับพี่น้องอาทิตย์ชแนลเมื่อเก่าครับ YouTube อาทิตย์ชแนลโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าถือว่ากินยังไงเบิ้งให้พี่น้องได้อื่นน้ำลายกับฝากติดตามน้ำได้ครับพี่น้องเด้อคือเก่าครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ